วิธีจำโคได by Music for Kids เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Music for Kids รายการที่จะทำให้เด็กๆสนุกสนานไปกับดนตรี โด กำมือ เร หลังคาบ้าน มี จัดฉาก ฟ้า นิ้วโป้งชี้ดิน โซ ฝ่ามือ อรหันต์หาตัวเอง ลา ขนมจีบ ทีนิ้วชี้ฟ้าประธาน โด กำมัด เป็นไงบ้างครับ ง่ายกว่าเดิมไหม เด็กๆลองทำกันดูนะครับ คราวนี้รับรองว่าจำง่ายแน่นอน อยากให้ทุกคนมีความสุขกับดนตรีแล้วเจอกัน